สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทำเมนูยำหัวปีหมูสับบอกเลยว่าอร่อยแซ่บมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับตอนแรกนะครับเรามาลวนหมูสับกันเลยครับหมูสับ200กรัมนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ลวนหมูให้ร้อนสุกเลยนะครับหมูสับของเราก็ลวนสุกที่ร้อนนะครับให้เราปิดแก๊สแล้วพักหมูของเราไว้ก่อนนะครับไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับขั้นตอนนี้นะครับให้เราเตรียมน้ำสำหรับแช่หัวปีนะครับน้ำเปล่าทั่วหัวปีนะครับตามด้วยเกลือป่น1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วมะนาว1ลูกครับบีบลงไปเลยครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็พักไว้แล้วไปซอยหัวปีกันเลยครับน้ำเอาไว้สำหรับแช่หัวปีนะครับเพื่อไม่ให้หัวปีของเราดำนั่นเองนะครับขั้นตอนนี้นะครับเรามาหั่นซอยหัวปีกันเลยครับตัดหัวท้ายออกนะครับแล้วก็ให้แบ่งหัวปีของเราออกครึ่งนึงนะครับแล้วก็ให้เราเอาดอกปีออกนะครับเราจะใช้เฉพาะกาบอ่อนๆในการยำนะครับส่วนหัวปีครึ่งนึงให้แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราซอยหัวปีกันให้เสร็จเลยครับให้เราเอาแกนกลางออกเลยนะครับเพื่อนแล้วก็หั่นซอยหัวปีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนนี้เราแช่หัวปีไว้ในน้ำก่อนนะครับแล้วไปทำขั้นตอนการทำน้ำยำกันเลยครับพริกเผา3ช้อนโต๊ะกะทิ5ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนชาน้ำปลา1ช้อนโต๊ะครึ่งแล้วก็บีบมะนาวลงไป2ลูกเลยนะครับแล้วก็คนส่วนผสมน้ำยำของเราให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆคนให้น้ำพริกเผาของเราละลายเลยนะครับส่วนผสมน้ำยำของเราก็ละลายเข้ากันนะครับน้ำยำของเราจะมีความเข้มข้นมากๆเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้เราใส่หมูรวนลงไปเลยครับหมูสับรวนของเรานะครับใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องยำนะครับพริกแดงจินดาซอย10เม็ดหอมแขกซอยครึ่งหัวถั่วลิสงคั่วป่น3ช้อนโต๊ะผักชีซอย2ต้นแล้วก็ตามด้วยวัตถุดิบหลักนะครับหัวปีซอยของเราใส่ลงไปเลยครับตักขึ้นมาเสด็จน้ำให้แห้งกันนะครับแล้วก็ใส่ลงไปครับแล้วก็ยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะครับยำหัวปีหมูสับของเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลงจานจัดเสิร์ฟเลยครับเพื่อนก็เสร็จแล้วนะครับยำหัวปีหมูสับสูตรโฆษณานะครับสีสันหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับเมนูนี้ผมชิมไปเรียบร้อยนะครับมีรสชาติที่อร่อยเข้มข้นและก็แซ่บมากๆเลยครับเมนูนี้เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับหรือจะนำสูตรโฆษณาไปทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้อร่อยแซ่บทะลุจอแบบเข้มข้นเลยนะครับเพื่อนๆ